ตวิทยาบอกว่าคนที่เงียบที่สุดในวันนี้อาจเป็นคนที่เคยพยายามอธิบายตัวเองมากที่สุดในอดีตครั้งหนึ่งเขาเคยพยายามบอกว่าเขารู้สึกยังไงพยายามอธิบายว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแต่ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งไม่มีใครเข้าใจบางคนไม่ฟังบางคนตัดสินทันทีนานวันเข้าเขาเลยเรียนรู้ว่าความเงียบบางครั้งปลอดภัยกว่าไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูดแต่เพราะเขาเคยพูดจนเหนื่อยแล้วและบางทีคนที่เงียบที่สุดในห้องอาจเป็นคนที่มีเรื่องในใจมากที่สุด